227. บทที่227 Gods who love otherworldly stuff. พระเจ้าผู้ทรงรักสิ่งของทางโลกอื่นมายมก Phew, that was a good bath. ฮิวนั่นเป็นการอาบน้ำที่ดี Baths are awesome. ข้างคาวน่ากลัว Baths feel really good, right? การอาบน้ำรู้สึกดีจริงๆใช่ไหม I went to enjoy the baths with Dora-chan and Sway since this is the last night we could do so in this house. ฉันไปอาบน้ำกับดอเด็กออ่างราชจังและสอเวเพราะนี่เป็นคืนสุดท้ายที่เราจะอาบน้ำในบ้านหลังนี้ As expected of a house that used to belong to an aristocrat. ตามคาดบ้านที่เคยเป็นของคุณนาง The baths here are amazing, magnificently spacious, and gorgeous. ค้างคาวที่นี่น่าทึ่งมากกว้างขวางและงดงามมาก I feel a little sad about not being able to enjoy it much longer. ฉันรู้สึกเสียร้าเล็กน้อยที่ไม่สามารถสนุกกับมันได้นานกว่านี้ Aruji Sway wants a sweet drink before bed. อายุเจไอสเวต้องการเครื่องดื่มรสหวานก่อนนอน Oh, sounds good, I feel like having something sweet too. โอ้ฟังดูดีรู้สึกอยากกินอะไรหวานนอนๆด้วย Dora-chan flapped lazily around us. โดราชันกระพือปีกรอบตัวเราอย่างเฉย Ah, I guess the desire for something sweet and milky after getting out of the bath is rather universal, eh? ฉันเดาว่าความต้องการของหวานและน้ำนมหลังจากออกจากอ่างอาบน้ำนั้นค่อนข้างเป็นสากล Yes, yes, I'll give it to you once we're upstairs, I promised. ใช่ฉันจะให้คุณเมื่อเราขึ้นไปชั้นบนฉันสัญญา Fair was already relaxing on his futon bed in the master bedroom. เฟียนอนพักผ่อนอยู่บนฟูกนอนในห้องนอนใหญ่แล้ว Fair, I'm giving Dora-chan and Sway some fruit milk, do you want some too? Umu, แต่ฉัน yes. จะให้ดอเด็กออ่างราชฉันและสอเวเรกินนมผลไม้คุณต้องการบ้างไหม ใช่ I bought the fruit milk from Net Super and filled their plates. ฉันซื้อนมผลไม้จากเน็ตซูเกอร์และใส่จานของพวกเขา When you finish drinking, just leave the plates where they are. เมื่อดื่มเสร็จให้วางจานทิ้งไว้ I have something I need to do in the other room. ฉันมีบางอย่างที่ต้องทำในห้องอื่น New, what is it? รู้ว่ามันคืออะไร That thing with the gods. สิ่งนั้นกับเทพเจ้า Oh, is that so? Then, you should do your อย่างนั้น best เหรอ and work properly. จากนั้นคุณควรทำให้ดีที่สุดและทำงานอย่างถูกต้อง Work properly. I really have no idea ทำงาน what ได้อย่าง work ถูกต้อง properly means when it comes to these gods and goddesses. ฉันไม่รู้จริงๆว่างานที่ถูกต้องหมายถึงอะไรเมื่อพูดถึงเทพเจ้าและเทพธิดาเหล่านี้ Hey Fair, the gods and goddesses should know everything about this world, right? เขากลัวว่าถวยเทพและเทพธิดาควรรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับโลกนี้ That's ใช่ไหม right, they are higher beings after all. ทุกตาองค์พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่สูงกว่า Good point. Then, they should know จุดที่ดี something about the Averring dungeon, right? ถ้าอย่างนั้นพวกเขาก็น่าจะรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับดันเจียนป้องกันใช่ไหม I should shake some information out of them. ฉันควรจะสลัดข้อมูลบางอย่างออกจากพวกเขา Hello. Is everyone there, Dash? สวัสดี ทุกคนอยู่ไหมแดชะ As soon as I called out, a chorus of voices answered me. ทันทีที่ฉันเรียกออกไปก็มีเสียงประสานตอบกลับมา We have been waiting. พวกเรารออยู่ What took you so long? อะไรทำให้คุณใช้เวลานานมาก We waited and waited, Dash. Cake. เรารอและรอ Oh. You're finally here. โอ้ I'm getting tired of waiting. คุณอยู่ที่นี่ในที่สุด ฉันเบื่อที่จะรอ
I'm getting the impression that these gods and goddesses are probably a bit too obsessed with products from another world. ฉันรู้สึกว่าเทพและเทพธิดาเหล่านี้ค่อนข้างจะหมกมุ่นอยู่กับสินค้าจากต่างโลกมากเกินไป It can't be helped, the things from your world are too delicious. มันช่วยไม่ได้ของจากโลกของคุณอร่อยเกินไป Oh, so you're going for the direct attack. โอ้คุณจะโจมตีโดยตรงเหรอ As expected of this useless pantheon of gods. ตามที่คาดไว้สำหรับวิหารแห่งทวยเทพที่ไร้ประโยชน์แห่งนี้ Whatever, let's just get this over with. อะไรก็ตามเรามาจบเรื่องนี้กันเถิด Minral-sama, would you like to have the same as usual? มินรันสมาอยากมีเหมือนเดิมไหม What do you mean, useless? คุณหมายถึงอะไรไร้ประโยชน์ How could you be so rude to your betters anyway? This mistress wants Fujiya cakes as usual. คุณจะอยากคายกับคนที่ดีกว่าของคุณได้อย่างไร ถึงอย่างไรนายหญิงคนนี้ต้องการเค้กรูเกียร์ตามปกติ Oops, I have forgotten they could read my mind. หนังสือฉันลืมไปแล้วว่าพวกเขาอ่านใจฉันได้ Ah well, I opened up, net super, and went to the Fujiya cake section. สบายดีนะครับเปิดมาเจอซุปเปอร์แล้วไปที่แผนกเค้กฟูจิ Oh, it looks like they have some new products. โอ้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่บางอย่าง What is it? Show me. มันคืออะไร Show me. แสดงให้ฉันเห็น I showed her the page. แสดงให้ฉันเห็น ฉันเปิดโพสต์ให้เธอดู No, everything looks so gorgeous and delicious. All of them. โลกใหม่ All ทุ of กอย่าง them. ดูสวยงามและน่า I รับ want ประ them ทาน all. ทั้งหมด ทั้งหมด ฉันต้องการพวกเขาทั้งหมด Very well, all the new products. I grimly checked the ดีมาก box ครับ for สิน all ค้า the ให new ม่ทั้งหมด stuff. These included mango roll cake, a refreshing-looking mango shortcake served in a glass bowl, a no-bake cheese cake with mango sauce, mango jelly, and finally, almond jelly topped with cubed mango and other fruits. ฉันตรวจสอบกล่องอย่างเคร่งครึมเพื่อหาของใหม่ทั้งหมดได้แก่โรลเค้กมะม่วงหรือช็อตเค้กมะม่วงหน้าตาสดชื่นเสิร์ฟในชามแก้วและไม่มีชีสเค้กกรอบราดซอสมม่วงเยลลี่มะม่วงและเยลลี่อัลมอนด์โรยหน้าด้วยมะม่วงหั่นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าและผลไม้อื่น I put everything into the cart. ๆ ฉันใส่ทุกอย่างลงในรถเข็น Anything else? Would you like to continue down มี the อะไร list อี of กไหม cakes or, looks like they have added a line of fruit tarts and milk crepe slices. Would you like those instead? คุณต้องการทำรายการเค้กต่อไปหรือดูเหมือนว่าพวกเขาได้เพิ่มทัดผลไม้และเคระบนหม้อชิ้นคุณต้องการสิ่งเหล่านั้นแทนไหม Mew, those look delicious. Yes, yes, You do I not want right. those too. ใช่ใช่ฉันต้องการสองคนนั้น I added a fruit tart and a milk crepe slice into the cart. ฉันเพิ่มทัดผลไม้และเคระบชิ้นหนึ่งลงในรถเข็น There isn't a lot of budget left.อย่างไรก็ตามมีงบประมาณเหลือไม่มากนัก How about getting an assortment of tea cakes with the rest of your budget? ลองซื้อเค้กชาหลากหลายประเภทด้วยงบประมาณที่เหลือของคุณหรือไม่ An assortment of tea cakes. Yes. เค้กชาหลากหลายช Yes นิด to it all. ใช่ ใช่ไปทั้งหมด I entered her order and turned to the next customer. Kishore-sama, ฉัน if you ป้อน please. คำสั่งของเธอและหันไปหาลูกค้ารายถัดไป จูบกำของคุณถ้าคุณต้องการ Yes, it is I, Kishore's turn. ใช่แล้วถึงคราวของเกอิชาแล้ว The lotion and cream set was really excellent. ชุดโลชั่นและครีมนั้นยอดเยี่ยมจริง I am pleasantly surprised by how firm and supple my skin feels the next morning. ๆ ฉันรู้สึกประหลาดใจกับความรู้สึกกระชับและอ่อนนุ่มของผิวในเช้าวันรุ่งขึ้น I want something from the same series. ฉันต้องการบางสิ่งบางอย่างจากซีรีส์เดียวกัน Well, those were really expensive, top-tier stuff after all.
นั่นเป็นของราคาแพงจริง So, it's good that she likes them. Let's see ๆ what เป็น other เรื่องดีที่เธ products อชอบ they พวก have in เขา this series. This มา 30 ดูกันว่า milliliters ใน beauty ซีรีส์นี้ essence มี looked ผลิตภัณฑ์ promising. อะไรอีกบ้าง Beauty Essence ขนาด 30 มิลลิลิตรนี้ดูดี Promising. This is a beauty สัญ essence ญา from the same series. นี่คือเอสความงามจากซีรีส์เดียวกัน It costs 8 silver and 5 bronze coins. What do you think? มีราคา 8 เหรียญเงิน และเหรียญทองแดง 5 เหรียญคุณคิดอย่างไร Oh. What kind of effect does it have? โอ้ Never mind, since it's from มี the ผลกระ same ทบอะไร series, บ้าง I'm sure it'll also be very good. I'll have it. ไม่เป็นไรเพราะมันมาจากซีรีส์เดียวกัน ฉันมั่นใจว่ามันจะดีมากเช่นกัน ฉันจะมีมัน Such high-handed attitude. ทัศนคติที่สูงส่งเช่นนี้ Clearly, when it came to beauty, women don't hesitate. เห็นได้ชัดว่าเมื่อพูดถึงเรื่องความสวยความงามผู้หญิงไม่รีรอ Kishore-sama dropped over 8 silver coins on a single 30 milliliters bottle of beauty essence. คิสโยโรแซมเมอร์ทำเหรียญเงินหล่นกว่า 8 เหรียญใน Beauty Essence ขนาด 30 มิลลิลิตร I ขวด really เดียว can't understand it. I don't think any ฉัน man ไม่ could เข้าใจเลย understand จ it. ริงๆ ฉันไม่คิดว่าจะมีใครเข้าใจมัน What would you like to buy with the remaining 1 silver and 5 bronze coins? คุณต้องการซื้ออะไรกับ 1 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดงที่เหลือ Oh, just give me some soaps. โอ้ขอสบู่ให้ฉันหน่อย I'm going to bestow gifts to those lower deities under my command. ฉันจะให้ของขวัญแก่เทพชั้นต่ำที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของฉัน Is that right? ฉันใช้มันใช่ไหม Asked, even as I looked through various packets of soap bars. ถามแม่ในขณะที่ฉันมองผ่านแพ็กเกจต่างๆของโซบา This kind of thing cannot be kept under wraps forever. ของแบบนี้จะเก็บไว้ตลอดไปไม่ได้ However, I can stop the mouths of people under me with a little reward. อย่างไรก็ตามข้าสามารถหยุดปากคนที่อยู่ใต้บังคับข้าได้ด้วยรางวัลเล็กน้อย She sounded very smug. Accepting my gifts meant promising a vow of silence. เธอฟังดูใจแคบมากการรับของขวัญของฉันมาถึงการสัญญาว่าจะเงียบ I have no idea what the politics between various gods and goddesses are like, but if you want soap, sure, I'll give you soap. อากาศฉันไม่รู้ว่าการเมืองระหว่างเทพเจ้าและเทพธิดาต่างๆเป็นอย่างไรแต่ถ้าคุณต้องการแน่ใจฉันจะให้สบู่แก่คุณ Also, since she's giving them as gifts. เนื่องจากเธอให้พวกเขาเป็นของขวัญ Would you like them all to be rose-scented? คุณอยากให้พวกเขาทั้งหมดเป็นไหมกลิ่นกุหลาบ No. Pick out a few types for me. มีละเลือก 2-3 ประเภทสำหรับฉัน Alright, I showed her the page that has several different soaps on display. เอาล่ะฉันให้เธอดูหน้าที่มีสบู่หลายแบบแสดงอยู่ This is one of my favorites, indicating a soap decorated with a little pattern of a cow in front. อันนี้เป็นของโปรดผมเลยชี้สบู่ข้างหน้าเป็นลายวัวน้อย The scent is not bad, it foams up nicely and good for cleaning. เปอร์เซ็นต์ไม่เลวฟองขึ้นอย่างสวยงามและดีสำหรับการทำความสะอาด This brand has a few lines of soaps, but I usually buy the one in the blue box. แบรนด์นี้มีสบู่ 2-3 บรรทัดแต่ฉันมักจะใช้สบู่ในกล่องสีน้ำเงิน Since other Worldercoin recommends it, I shall take it. เนื่องจากบัญชีอื่นๆของโลกแนะนำฉันจะรับมัน Let's see, what else should I suggest? มาดูกันว่ามีอะไรแนะนำอีกบ้าง Oh, this one looks good, it says its foam is very creamy in texture. อันนี้ก็ดูดีมันบอกว่ามันเป็นโฟมเนื้อครีมเข้มข้นมาก
Sounds like something a beauty otaku would like. As for the final ฟัง one, ดูเหมือนสิ่งที่โอตาคุสายงามต้องการสำหรับคนสุดท้าย oh, I've never used this American brand myself, but the reviews looked good. Let's get that one. โอ้ฉันไม่เคยใช้แบรนด์อเมริกันนี้ด้วยตัวเองแต่รีวิวดูดีมารับอัน Kinds นั้ of นกันเถิ soaps ด went into the cart. That's it for ประเภ Kishore-sama. ทของสบู่เข้าไปในรถเข็นนั่นคือสำหรับ KIHHAR สำเร็จ Agni-sama is next. Please state what you คนมี want. ซามาอยู่ถัดไปกรุณาระบุสิ่งที่คุณต้องการ Oh, that's right. This fire goddess Oh, just wants ถูกต้อง beers. เทพธิดานักสู้คนนี้ต้องการแค่เบียร์ While beer snacks are nice, this time I want beer only. แม้ว่าของว่างเบียร์จะอร่อยแต่คราวนี้ฉันต้องการเบียร์เท่านั้น Just give me whatever you think is good. แค่ให้สิ่งที่คุณคิดว่าดีมาให้ฉัน After all, beers from the other world are especially delicious. ท้ายที่สุดแล้วเบียร์จากต่างโลกนั้นอร่อยเป็นพิเศษ I remember I gave her quite a lot of beers last time. ฉันจำได้ว่าครั้งที่แล้วฉันให้เบียร์เธอไป Case ค่อน of ข้างเยอะ beer, plus 3 packs of half a dozen cans. กล่องเบียร์บวกกระป๋องครึ่งโหล3 และ The case has 42 cans of 350 milliliters beer. กล่องบรรจุเบียร์350มิลลิลิตร42กระป๋องตกลง Agni-sama, did you drink that all up in 1 week? แอกเนสซันมาคุณดื่มหมดใน1 สัปดาห์หรือเปล่า That can't be good. นั่นไม่ดีเลย Aya. Beer is most delicious after a Chay. good workout and the best nightcap just before bed. Before I knew it, เบียร์จะอร่อยที่สุดหลังการออกกำลังกายที่ดีและเป็นเครื่องดื่มก่อนนอนที่ดีที่สุด ก่อนที่ฉันจะรู้ it's all gone, ha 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 ha. มันหายไปหมดแล้วฮ่าฮ่าฮ่า This is not a ha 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 matter. I do believe Agni-sama is turning into an alcoholic. นี่ไม่ใช่เรื่องฮานะฉันเชื่อว่าเวนีเสมอกำลังกลายเป็นคนติดเหล้า It's fine, it's fine. In fact, I'm ไม่เป็นไร feeling ไม่ more เป็นไร awesome than usual. อันที่จริงฉันรู้สึกสุดยอดกว่าปกติ The delicious beer must have a great effect on my spirits, ha ha ha. เบียร์ที่อร่อยต้องมีผลอย่างมากต่อจิตวิญญาณของฉันฮ่าฮ่าฮ่า Well, Kishore-sama is a goddess. จูบเสมอของคุณเป็นเทพธิดา So, I guess she doesn't have to bother about the limits of an ordinary human. ดังนั้นฉันเดาว่าเธอไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับขีดจำกัดของมนุษย์ธรรมดา After all, gods and goddesses should have much longer lifespans and don't get sick that easily, right? ท้ายที่สุดแล้วเทพเจ้าและเทพธิดาควรจะมีอายุยืนยาวกว่านี้มากและไม่ป่วยง่ายขนาดนั้นจริงไหม Alright, so just beer. I had to confirm เอา one ละ more แค่เบียร์ time. ฉันต้องยืนยันอีกครั้ง Oh. Just beer. โอ้แค่เบียร์ I bought a case of Company A's premium beer last time, so let's get a case of Company S's beer this time. คราวที่แล้วฉันซื้อเบียร์ฟรีสระเอมอมาสระอีไม่เอกยมของบริษัท1 หลังคราวนี้เรามาลองเบียร์ของบริษัทเอสกัน Next, let's get the 6-pack beers from Company A and YBIS. ต่อไปมารับเบียร์6 แพ็คจากบริษัท AAMP WABIS กัน Oh, I should get a 6-pack of Company A's black beer too. โอ้ฉันควรจะได้แบล็กเบส2ของคัมพานีเลย6 แพ็ค I also picked out a 6-pack of Company K's special pale lager with a nice grain aroma and crisp flavor, as well as a 6-pack of Company S's black label beer. ฉันยังเลือกคัมพานีเคสเปเชียลเพลลเกิร์6 แพ็คที่มีกลิ่นหอมของธัญพืชและรสชาติที่สดชื่นเช่นเดียวกับเบียร์แบล็กเลเบลของบริษัท6 แพ็ค That should do it. I thought of getting Hapashu ที่ควรท 8 ฉันคิดว่าจะได้แฮปปี้ชู8 แจก
Japanese low malt beer, but since Agni-sama says beer, เบียร์โลโมของญี่ปุ่นแต่เนื่องจากแกหนีโซเมอร์พูดว่าเบียร์ should stick with items that are officially recognized as beer by the Japanese government. ควรยึดติดกับรายการที่รัฐบาลญี่ปุ่นรับรองอย่างเป็นทางการว่าเป็นเบียร์ With this, Agni-sama's part was over too. ด้วยเหตุนี้ส่วนของแอดนีแซมีจึงมากกว่า Next Song. is me, Ruka. ถัดไปคือ The food you ate at Chan Verolian Ruka. looks delicious. อาหารที่คุณกินที่เบอร์ลินดูน่าอร่อย However, the cakes Ninro-sama ordered looks good. I think cake is อย่างไร better. ก็ตามเค้กมินเรลเสมอที่สั่งนั้นดูดี ฉันคิดว่า I เค้ก want the ดี new กว่า cakes. ฉันต้องการเค้กใหม่ Oh. Ruka-sama is getting rather specific Oh. with her orders now. ตอนนี้อายุ KHANA ค่อนข้างเจาะจงกับคำสั่งของเธอ Would you like to have what Ninro-sama is ordering? คุณต้องการที่จะสั่งเสมอแรกอะไร The same, but I want ice cream too. Ice cream, เหมือน is กัน it? แต่อยากกินไอติมด้วย ไอศกรีมเหรอ How about taking all the limited edition new products along with a selection of ice cream? ลองนำผลิตภัณฑ์ใหม่จำนวนจำกัดทั้งหมดไปพร้อมกับไอศกรีมที่คัดสรรมาสักอย่างดูไหม I explained Fujiya's menu to Ruka-sama. ฉันอธิบายเมนูของฟูจิไลแก่อายุ KHANA The new products include the mango cakes and jellies as well as the milk crepes. ผลิตภัณฑ์ใหม่ได้แก่เค้กและเยลลี่มะม่วงรวมถึงกระป่น Additionally, you can choose 8 different ice cream cups. นอกจากนี้คุณสามารถเลือกถ้วยไอศกรีมได้8แบบ Yes, take everything. Choose the ice ใช่ cream เอา for ทุก me. อย่างเลือกไอศกรีมให้ฉัน There were a total of 10 different types of ice cream cups, so I guess she can get the last 2 next time. By the ถ้วยไอศกรีมมีทั้งหมด10แบบฉันเดาว่าเธอน่าจะได้2 อันสุดท้ายในครั้งหน้า ขอโทษ By the way, the ones that were left behind were the classic vanilla and chocolate flavors. That's it for อย่างไรก็ Ruka-sama. ตามที่เหลือคือรสวา Next นิลลา is คลาสสิกและรสช็อกโกแลตนั่นแหละฟารุกอาซามาถัดไปคือ us. Oh. เรา It's our turn, nah. โอ้ And here we have our ถึง liquor-loving เวลาของเรา combo. แล้ว และที่นี่เรามีความรักสุราของเรา I have no idea what to ask for. ฉันไม่รู้ว่าจะขออะไร เคย Everything from last time was just too delicious. ทุกอย่างจากครั้งที่แล้วอร่อยมาก I'm starting to understand that even though all those drinks are called whiskeys, there are different grades and types of whiskeys. ฉันเริ่มเข้าใจว่าถึงเครื่องดื่มเหล่านั้นจะเรียกว่าวิสกี้แต่วิสกี้ก็มีเกรดและประเภทที่แตกต่างกัน Alcohol from another world is too good. แอลกอฮอล์จากต่างโลกนั้นดีเกินไป As you said. I have no idea what kind of อย่างที่คุณ horse piss พูด I've been drinking until now. ฉันไม่รู้ว่าม้าพันธุ์อะไรที่ฉันปื้มมาจนถึงตอนนี้ After getting to know the taste of true liquor, I don't think I'll ever go back to that previous stuff. หลังจากได้รับรู้รสชาติของเหล้าที่แท้จริงแล้วผมก็ไม่คิดว่าจะกลับไปทำแบบนั้นอีก These two seemed really addicted to whiskey. 2 คนนี้ดูเหมือนจะติดวิสกี้จริง Well, I guess the mainstream alcohol here would be ale. My guess is ๆ ale ฉัน is เดา too ว่า weak เครื่อง for ดื่มแอ these ลกอฮ two อล์หลักของ addicts. ที่นี่น่าจะเป็นเบียร์เอละ การเดาของฉันคือทั้งหมดอ่อนแอเกินไปสำหรับผู้ติดยาเสพติด2 คนนี้ Well, what would you like? คุณต้องการอะไร That is what bothers me now. นั่นคือสิ่งที่รบกวนจิตใจฉันตอนนี้ I have some favorites, but I still want something new. ฉันมีรายการโปรดบางอย่างแต่ฉันก็ยังอยากได้ Same สิ่งใหม่ here, same here.
What a headache. ที่นี่เหมือนกันที่นี่เหมือนกันช่างเป็นอะไรที่ปวดหัว The alcoholic combo seemed to be in quite a pickle. คำสั่งผสมแอลกอฮอล์ดูเหมือนจะค่อนข้างโด่ง I think, no matter what, I must have the world's #1 whiskey, said the war god. ฉันคิดว่ายังไงก็ตามฉันจะต้องมีวิสกี้อันดับหนึ่งของโลกให้ได้เทพสงครามกล่าว I agree. Definitely must have that one. ฉันเห็นด้วยต้องมีอันนั้นแน่นอน Well, the world's best single malt whiskey on earth is manufactured in Japan and comes in a round bottle. Well, the world's best single malt whiskey on earth is manufactured in Japan and comes in a round bottle. ซิงเกิลมอลต์วิสกี้ที่ดีที่สุดในโลกผลิตในญี่ปุ่นและมาในรูปแบบขวด Well, blacksmith god, shall we ask for new things with the rest of the budget? ช่างตีเหล็กพระเจ้าเราจะขอสิ่งใหม่กับงบประมาณที่เหลือหรือไม่ Getting to know new alcohol is pretty important too. ทำความรู้จักกับแอลกอฮอล์ใหม่ก็มีความสำคัญเช่นกั But น of course, let's go with that, war god. แต่แน่นอนว่าไปกับเทพเจ้าแห่งสงครามกันเถิด I quickly interjected before they decided to change their minds. โดยพูดแทรกขึ้นอย่างรวดเร็วก่อนจะตัดสินใจเปลี่ยนใจ Then, would you like me to select new kinds of whiskies for you? ถ้าอย่างนั้นคุณต้องการให้ฉันเลือกวิสกี้ชนิดใหม่ๆให้คุณไหม คุณเซล Well, from what I know of these two, เท่าที่รู้มาสองคนนี้ how about this one? It's a little pricey, แล้วอั but น it's นี้ละ described as deliciously smooth with notes of rich dried fruits and sherry balanced with wood smoke and spice. มันค่อนข้างแพงแต่อธิบายได้ว่านุ่มนวลอย่างโอชาด้วยโน้ตของผลไม้แห้งเข้มข้นและเชอร์รี่ที่สมดุลกับควันไม้และเครื่องเทศ Renowned international whiskey writer called it simply the best 12-year-old single malt around. นักเขียนวิสกี้ระดับนานาชาติที่มีชื่อเสียงเรียกมันว่าซิงเกิลมอลต์อายุ 12 ปีที่ดีที่สุด Best 12-year-old single malt, the two gods chorus together. ซิงเกิลมอลต์อายุ 12 ปียอดเยี่ยมยามสองคนประสาน Omo, เสียงกัน that sounds good. Hey, Oh, my let's get Fandudi. that one. เอาอันนั้นมา There's no need to act modestly after being all excited, you know. ไม่จำเป็นต้องทำตัวสงบเสงี่ยมหลังจากที่รู้สึกตื่นเต้นไปหมดแล้วรู้ไหม Whatever, I picked out the next bottle of whiskey. อะไรก็ตามฉันหยิบวิสกี้ขวดต่อไป According to the description, it's made with winter wheat instead of rye and has a gentle sweetness. ตามคำอธิบายทำจากข้าวสาลีฤดูหนาวแทนข้าวไรและมีรหวานอ่อน Looks good, the color is an amazing amber brown. ๆดูดีสีเป็นสีน้ำตาลอำพันที่น่าทึ่ง Hey, let's go with that one. According to the Hey, budget,ไปกับอันนั้น you can กันเถ pick อะ out one more bottle. ตามงบก็หยิบเพิ่มอีกขวด How about this one? The price is just right. แล้วอันนี้ละ According to the review, ราคา this กำลัง blend ดี was accidentally created when they mistakenly left a few premium casks of whiskey outside in the cold. จากการตรวจสอบพบว่าการผสมนี้เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจเมื่อพวกเขาทิ้งถังวิสกี้ระดับพรีเมียม 2-3 ถังไว้ที่เย็นโดยไม่ตั้งใจ Later, when they recovered the casks, they found the whiskey to be super smooth, sick. ต่อมาเมื่อพวกเขาเก็บถังได้พวกเขาพบว่าวิสกี้นั้นเหลวไหลมาก I am getting quite used to my role as a promoter now. ตอนนี้ฉันเริ่มชินกับบทบาทของฉันในฐานะโปรโมเตอร์แล้ว Ooh, nice story. โอ้เรื่องราวที่ดี Omo, that is indeed intriguing. โอมานั่นเป็นเรื่องที่น่าสนใจจริง Wonder what a whiskey left outside in the extreme cold would taste like.
สงสัยว่าวิสกี้ที่ทิ้งไว้ข้างนอกในที่เย็นจะมีรสชาติเป็นอย่างไร Yash, that's the last of the item on the cart. นั่นคือสินค้าชิ้นสุดท้ายบนรถเข็น After purchasing everything, I placed the goods on their cardboard box altar and put my hands together. หลังจากซื้อทุกอย่างแล้วฉันวางสินค้าไว้บนแท่นบูชากล่องกระดาษ Everyone, please แทนของพวก accept เขา my และจับมือ offerings. กัน ทุกคนโปรดรับข้อเสนอของฉัน The words were barely out of my mouth when cheers and whoops from the great pantheon reverberated in my ears. คำพูดแทบจะไม่ออกจากปากของฉันเมื่อเสียงเชียร์และเสียงโห่ร้องจากแพนธีเอิญที่ยิ่งใหญ่ดังก้องอยู่ในหูของฉัน ISEKAI HOUROU MESHI. มนุษย์น้ำแข็งตาข่ายสยองขวัญ Chapter 228, God's Creation. บทที่ 228 การสร้างของพระเจ้า After หลังจาก sending out the items, I hung around a bit more instead of leaving directly for bed. เมื่อส่งของออกไปแล้วฉันก็ไปเที่ยวต่ออีกสักหน่อยแทนที่จะออกไปนอนโดยตรง I have something I needed to ask these gods and goddesses after all. ฉันมีบางอย่างที่จะถามเทพเจ้าและเทพธิดาเหล่านี้ Excuse me, I have something I need to consult with everyone. ขอโทษนะฉันมีเรื่องจะปรึกษาทุกคน Wait, where's everyone? Excuse เดี๋ยว me, ก่อนทุกคนอยู่ที่ไหน can anyone hear me? ขออนุญาต มีใครได้ยินฉันไหม Don't tell me you've all run off the moment you got the offerings. Are you that irresponsible? และอย่าบอกนะว่าพวกนายหนีไปหมดแล้วตั้งแต่ตอนที่นายได้ของมา คุณไร้ความรับผิดชอบขนาดนั้นเลยเหรอ Excuse me. Anyone there? ขออนุญาต มีใครอยู่ไหม Oh, sorry. I was in the middle of Oh, enjoying the ขอโทษ whiskey you just gave us. ฉันกำลังดื่มด่ำกับวิสกี้ที่คุณเพื่อนให้มา Same here. Aside from เหมือนกัน these นี่ two, there were no other voices. Does that mean? นอกจากสองคนนี้แล้วก็ไม่มีเสียงอื่นอีกแปลว่า The goddesses ran back to their temples clutching their offerings. Oh, เหล่าเทพธิดาวิ่งกลับไปที่วิหารของตน โอ้ well, what is it you want to know? อยากรู้อะไรล่ะ Whatever. Let's forget about those อะไรก็ตาม irresponsible goddesses and direct my questions to Hephaestus and Vulcan. ลืมเรื่องเทพีไร้ความรับผิดชอบพวกนั้นไปซะแล้วส่งคำถามของฉันไปที่เฮเฟสทัสและวันแคน Anyway, you know about my plans to visit the Averring dungeon, right? อย่างไรก็ตามคุณรู้เกี่ยวกับแผนการของฉันที่จะไปเยี่ยมชมดันเจียนที่น่ากลัวใช่ไหม I just want to know a bit more about it. ฉันแค่อยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับมันสักหน่อย Is that all? I think War God นั่นหมด knows แล้ว more หรือ about that place. ฉันคิดว่าวอก่อนรู้จักสถานที่นั้นมากขึ้น Well, first off the Averring dungeon has 27 levels. โอไฮอาก่อนอื่นดันเจียนที่น่ากลัวมี 27 ระดับ Unlike Doran, Avering's dungeon is the classic bricks and wall type of dungeon. ดันเจียนทุกอย่างแตกต่างจากดอแอนคือดันเจียนอิฐและผนังแบบคลาสสิก It won't transform into fields or marshes like the one in Doran. มันจะไม่แปลงเป็นทุ่งนาหรือหนองน้ำเหมือนในดอแอน So, in theory it's less difficult than Doran. ตามทฤษฎีแล้วมันยากน้อยกว่าดอแอน However, the last time anyone reached the bottom level was about 200 years ago, so it can't be looked down either. อย่างไรก็ตามครั้งสุดท้ายที่ใครมาถึงระดับล่างสุด
คือเมื่อประมาณ200ปีก่อนดังนั้นจึงไม่สามารถมองข้ามได้เช่นกัน Arg, I want to ask why, but I'm afraid I'll really hate the answer. หรืออยากถามว่าทำไมแต่กลัวจะเกลียดคำตอบจริง The Avering Dungeon is also famous for its undead population. There are at least ๆ 3 Avering undead Dungeon monsters ยังมีชื่อเสียง floors. ในด้านประชากรพีดิบอีกด้วยมีชั้นมอนสเตอร์อันเดดอย่างน้อย3ชั้น Ugh. Undead. ของไอ As you should know, physical attacks do not work on undead. อย่างที่คุณควรจะทราบการโจมตีทางกายภาพใช้ไม่ได้กับซอมบี้ As for magic, only high-powered fire or holy magic works on them. สำหรับเวทมนต์มีเพียงไฟพลังสูงหรือเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่ใช้งานได้ Yeah. What should I do about this? ฮู Also, I don't think holy ฉันควร magic ทำอย่าง is ไร one กั of บเรื่อง those นี้ things that fair has either. อีกอย่างฉันไม่คิดว่าเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์เป็นหนึ่งในสิ่งที่แฟร์มีเหมือนกัน Wait, what about sacred magic? เดี๋ยวก่อนแล้วเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ล่ะ That's a completely different thing. ใช่นั่นเป็นสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง A person with holy magic is called a saint thanks to their powers against the undead. บุคคลที่มีเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ถูกเรียกว่าเซนต้องขอบคุณพลังของพวกเขาในการต่อสู้กับเหล่าผีดิบ An undead is basically helpless in the face of holy magic. โดยพื้นฐานแล้วอันเดดนั้นทำอะไรไม่ถูกเมื่อเผชิญกับเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ By the way, most heroes from another world would have holy magic granted to them. Is that so? อย่างไรก็ตามฮีโร่ส่วนใหญ่จากต่างโลกจะได้รับเวทมนต์ทั้งหมดจากพวกเขา อย่างนั้นเหรอ Then, for the rest of us ordinary mortals, we'll have to make do with high-level fire magic. จากนั้นสำหรับมนุษย์ธรรมดาที่เหลือพวกเราจะต้องใช้เวทมนต์ไฟระดับสูง I diet, you want to use high-powered fire magic in the narrow passages of a dungeon? You'll be roasted like a ฉัน chicken. ได้คุณต้องการใช้เวทไฟพลังสูงในทางเดินแคบบบของดันเจียน จะย่างเหมือนไก่ Goo, he's right. ไปเขาพูดถูก That said, it's not impossible for ordinary humans to fight against undead. ที่กล่าวว่าไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์ธรรมดาที่จะต่อสู้กับอันเดด All they have to do is get the church to engrave a holy seal on their weapon. สิ่งที่พวกเขาต้องทำคือให้โบสถ์สลักตราศักดิ์สิทธิ์บนอาวุธของพวกเขา All the undead attacked by this weapon would be instantly eliminated. พวกอันเดดทั้งหมดที่ถูกโจมตีด้วยอาวุธนี้จะถูกกำจัดทันที A holy seal. That sounds promising. ตราประทับศักดิ์สิทธิ์ I'll have to pay the church Nan a bang visit dudi. once I reach Avering. ฉันจะต้องจ่ายค่าเข้าชมโบสถ์เมื่อฉันไปถึงจุดเผา Hold it right there. There are too many problemsถึงไว้ attached ตรง to นั้ that น holy seal thing. มีปัญหามากเกินไปกับสิ่งผนึกศักดิ์สิทธิ์นั้น First, the seal's effectiveness would disappear after 10 attacks. ประการแรกประสิทธิภาพของผนึกจะหายไปหลังจากการโจมตี10 ครั้ง Second, the church charges a lot of money to engrave a seal onto the weapons. What the? ประการที่2คริสตจักรเรียกเก็บเงินจำนวนมากเพื่อสลักตราลงบนอาวุธ อะไรนะ This is why I hate religious bodies. Just what นี่คื kind เห of ตุผลที่ religion ฉัน is เกลียด that? องค์กรทางศาสนา ศาสนาประเภทไหนกันแน่ Well, not a follower of ours, I can tell you that. It's a made-up religion called the Church of Rubinov. They claim to have เป็น holy ศาสนา powers, ที่สร้างขึ้นเรียกว่าโบสถ์รูบิน พวกเขาอ้างว่ามีพลังศักดิ์สิทธิ์ but the truth of the matter is, their power came from a sacred item they recovered from a dungeon hundreds of years ago. แต่ความจริงของเรื่องนี้คือพลังของพวกเขามาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขาค้นพบจากคุกใต้ดินเมื่อหลายร้อยปีก่อน
Isn't that right, God of blacksmith? ใช่ไหมพระเจ้าแห่งช่างตีเหล็ก Umo, if I'm not mistaken. It came from a หรือ dungeon ถ้า in จำ the ไม่ผิ area ด now called the Kingdom of Malbert. มันมาจากคุกใต้ดินในพื้นที่ที่เรียกว่าราชอาณาจักร MXLBERG The real thing is kept in the headquarters of the Church of Rubanov. The one ของจริงถูกเก็บไว้ในสำนักงานใหญ่ของโบสถ์โรบีนา แต่อะไร in Avering is just a duplicate, which is why the effect is so weak. หนึ่งในเฮเวริงเป็นเพียงการทำซ้ำซึ่งเป็นสาเหตุที่เอฟเฟกต์อ่อนแอมาก I see, nah. ฉันเห็น Wait, ตอนนี้ isn't Rubanov that extreme religion from that holy kingdom of Rubanov? เดี๋ยวก่อนโรบีนฟอร์เป็นศาสนาสุดโต่งจากอาณาจักรโรบีนฟอร์อันศักดิ์สิทธิ์นั่นไม่ใช่หรือ Aren't they the ones who persecute beast men, elves and dwarves calling them evil spirits or some such nonsense? ไม่ใช่พวกเขาที่ข่มเหงเข็มขัดของสัตว์ร้ายและหมาป่าเรียกพวกเขาว่าวิญญาณชั่วร้ายหรือเรื่องไร้สาระอย่างนั้นหรือ What the heck is it doing in a discrimination-free country like Avering? มันกำลังทำอะไรในประเทศที่ปราศจากการเลือกปฏิบัติเช่นการปกปิด They are here because it's discrimination-free. พวกเขามาที่นี่เพราะปราศจากการเลือกปฏิบัติ Their true target is the kingdom of Leonhardt, but they can't openly target a country like that so they begin increasing the number of believers in nearby countries first. เป้าหมายที่แท้จริงของพวกเขาคืออาณาจักรลีออนฮาตอแต่พวกเขาไม่สามารถกำหนดเป้าหมายอย่างเปิดเผยในประเทศเช่นนั้นได้ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มเพิ่มจำนวนผู้เชื่อในประเทศใกล้เคียงก่อน I see, what a scheming kingdom. ฉันเห็นช่างเป็นอาณาจักรที่วางแผนร้าย Thankfully, the people of Avering aren't stupid either. โชคดีที่ผู้คนในเอเวอริงก็ไม่ได้โง่เช่นกัน Not many would fall under the spell of this false religion. มีไม่กี่คนที่ตกอยู่ภายใต้มนต์สะกดของศาสนาเทศนี้ If the people needed recovery magic, they would most likely visit the temples of our followers. หากผู้คนต้องการเวทมนต์เพื่อการฟื้นฟูพวกเขามักจะไปที่วัดของผู้ติดตามของเรา I see, so only the people who needs the holy seal would go to that fake religion. It's basically just ฉัน paying เห็น for a มีเพียงคน service. ที่ต้องการตราศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่จะไปนับถือศาสนาปลอมนั่น โดยพื้นฐานแล้วเป็นเพียงการชำระค่าบริการ Huh, I'm glad crazy believers of the Rubanov religion isn't increasing. ถ้าฉันดีใจที่ผู้ศรัทธาที่บ้าคลั่งของศาสนาโรบีนออันฟอฟันไม่เพิ่มขึ้น After hearing all about their schemes, I don't plan to even set foot into their church or temple either. หลังจากได้ยินแผนการทั้งหมดของพวกเขาแล้วฉันก็ไม่คิดจะแม้แต่จะเดินเข้าไปในโบสถ์หรือวัดของพวกเขาด้วย It's good that you understand this. Anyway, you เป็ don't น need เรื่อง the ดีที่ seal คุณเข้า since ใจ you สิ่ have งนี้ us. อย่างไรก็ตามคุณไม่จำเป็นต้องมีตราประทับเพราะมีเรา Oh, right. Although these two gods Oh, often chai. acted like alcoholic uncles, they are actually แม้ gods ว่า of เท this พเจ้า world. ทั้งสององค์นี้มักจะทำตัวเหมือนลุงที่ติดเหล้า พวกเขาเป็นพระเจ้าของโลกนี้จริง You, never mind. Well, war ๆ คุณไม่ god, เป็นไร what should we do about this sticky situation? เอาละสงครามพระเจ้าเราควรทำอย่างไรกับสถานการณ์ที่เหนียวแน่นนี้ Can't we just grant him holy magic and be done with it? เราไม่สามารถให้เวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์แก่เขาและจัดการมันได้หรือ No, don't do that. The god of creation Maya would tham notice nhận something fishy right away. พระเจ้าแห่งการสร้างจะสังเกตเห็นบางสิ่งที่ข่าวทันที Is that so? อย่างนั้นเหรอ What do you mean, is that so? คุณหมายความว่าอย่างไร อย่างนั้นเหรอ Special skills like holy magic is only granted to a saint or hero from another world. ทักษะพิเศษเช่นเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์นั้นมอบให้กับเซนหรือฮีโร่จากโลกอื่นเท่านั้น The moment you grant this skill, ช่วงเวลาที่คุณให้ทักษะนี้ they'll notice something right away.
พวกเขาจะสังเกตเห็นบางอย่างทันที Then, what should we do? แล้วเราควรทำอย่างไร Why should we do anything? ทำไมเราต้องทำอะไร This guy has the blessing of the goddesses as well as absolute defense. ผู้ชายคนนี้ได้รับพรจากเทพธิดาและการป้องกันที่ That สมบู should รณ์ be แบบ good enough. ก็น่าจะเพียงพอแล้ว He can't really fight, but he won't die that easily. เขาสู้ไม่ได้จริงๆ แต่เขาจะไม่ตายง่ายๆอย่างนั้น Wait, that's not good enough. เดี๋ยวก่อนยังไม่ดีพอ The main purpose is to make him level up. จุดประสงค์หลักคือการทำให้เขาเลเวลอัพ If he just runs around or hides like a turtle, he'll ถ้าเขาแค่วิ่งไปรอบๆหรือซ่อนเหมือนเต่าเขาก็จะท never level up. ำเขาจะไม่มีวันเลเวลอัพ We must do something. For the sake of the เรา tenant ต้องทำ store. อะไรสักอย่าง เพื่อประโยชน์แก่ผู้เช่าร้านค้า Nu, you're right. There's that issue. หมายคุณพูดถูก มีปัญหานั้น Think of it as an investment. คิดว่าเป็นการลงทุน We should get him something he could use to fight off lots of undead monsters and level up quickly. เราควรหาบางอย่างให้เขาใช้ต่อสู้กับมอนสเตอร์อันเดดจำนวนมาก และเพิ่มเลนเวนอย่างรวด Just เร็ว imagine his experience point shooting up every time he vaporizes an undead. ลองจินตนาการถึงค่าประสบการณ์ของเขาที่เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เขาไกลปนไอและอันเดด Considering the number of undead within the averring dungeon. พิจารณาจากจำนวนอันเดดภายในดันเจียนที่ยึดครอง He might well be able to reach the level required for a new tenant store at the end of the challenge. เขาอาจจะไปถึงระดับที่จำเป็นสำหรับร้านค้าผู้เช่าใหม่เมื่อสิ้นสุดการท้าทาย That's right, that's right. ทุกตาองค์ทุกตาองค์ I guess my presence is superfluous here. ฉันเดาว่าการปรากฏตัวของฉันไม่จำเป็นที่นี่ No matter what, we can't give him holy magic directly. ไม่ว่ายังไง How เรา about ก็ไม่ this? สามารถให้เวทมนต์ I ศั made กดิ์สิทธิ์ something แก่ a เขาได้ while โดยตรง back. แล้วเรื่องนี้ล่ะ ฉันทำบางสิ่งบางอย่างในขณะที่กลับมา It's basically a stamp that could be used to engrave magic onto weapons. โดยพื้นฐานแล้วมันเป็นตราประทับที่สามารถใช้ในการแกะสลักเวทมนต์ลงบนอาวุธ Similar ได้ to that fake religion's holy seal, but way stronger. คล้ายกับตราประทับศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาปลอมแต่แข็งแกร่งกว่ามาก Oh, nice idea. It's easy to make and we're totally not giving him holy magic directly. So, it's มัน all สร้างได้ fine. ง่ายและเราไม่ได้ให้เวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์แก่เขาโดยตรง ไม่เป็นไร Gahahaha, this is perfect. ฮ่าฮ่าฮ่าสมบูรณ์แบบ Ahahaha, perfect is right. ฮ่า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 สมบูรณ์แบบถูกต้อง Oi, what's with that creepy laughter? ไอ้หนูเสียงหัวเราะหน้าขนลุกนั่นมันอะไรกัน Alright, let's make it right away. เอาล่ะมาทำให้ทันที Oh. 5 minutes later. โอ้ Alright, what do you think 5 of นา this ทีต่อ shape? มา เอาล่ะคุณคิดอย่างไรกับรูปร่างนี้ Good, good. Hold on, I'm going to put the holy power in now, a short while later. I guess that's fine. ดีๆเดี๋ยวข้าจะใส่พลังศักดิ์สิทธิ์ลงไปอีกไม่นาน ฉันเดาว่าไม่เป็นไร Guess that's fine. Guess. คิดว่าไม่เป็นไร I've been getting increasingly anxious by the conversation that's happening without my participation for a while now. ฉันรู้สึกวิตกกังวลมากขึ้นกับการสนทนาที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้มีส่วนร่วมมาระยะหนึ่งแล้ว Oi, Otherworlder Koen, I'm going to send this item to you now. ไอ้หนูโลกอื่นหรือเหรียญฉันจะส่งของชิ้นนี้ไปให้คุณเดี๋ยวนี้ Suddenly, one of the cardboard altars began to shine with light. ทันใดนั้นหนึ่งในแท่นบูชากระดาษแข็งเริ่มส่องแสง It's the one I used to transport the gods' whiskies over. มันคืออันที่ฉันใช้ขนส่งวิสกี้ระดับเทพไป When the light subsided,
what was left on the cardboard box was a silver object with a long handle. เมื่อสีขาวจางลงสิ่งที่เหลืออยู่บนกล่อง What คือ the? วัตถุสีเงินด้ามยาว I came closer and อะไรนะ found that it was basically a stamp with a long handle. ฉันเข้าไปใกล้และพบว่ามันเป็นตราประทับที่มีด้ามยาว Kind of like the ones used in ancient drama or they used to stamp an engraving on soft wax to seal an envelope. แบบเดียวกับที่ใช้ในละครโบราณหรือใช้ประทับและแกะสลักที่พึ่งอ่อนปิดซองจดหมาย However, when I looked at the stamp part, there was no engraving. อย่างไรก็ตามเมื่อฉันดูที่ส่วนแสตม.มีการสลักหมายเลข Oh, I haven't come up with a name for it yet. Whatever, ยังไม่ได้ let's ตั้งชื่อ just เลย call it the holy stamp. อะไรก็ตามขอเรียกมันว่า Holy Stand You can stamp whatever weapon you like. คุณสามารถประทับตราอาวุธอะไรก็ได้ที่คุณชอบ Any weapon with the holy stamp is super effective against undead monsters. อาวุธใดๆที่มี Holy Stamp นั้นมีประสิทธิภาพอย่าง It's มาก kind of ใน like การ the ต่ fake อสู้กับ religion's มอนส holy เตอร์อัน seal, เดด but much better. มันเหมือนกับตราประทับศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาปลอมแต่ดีกว่ามาก The effect will last one whole day after you stamped it with the holy stamp. ผลกระทบจะคงอยู่1 วันเต็มหลังจากที่คุณประทับด้วยตราประทับศักดิ์สิทธิ์ You won't see any engraving on the stamp, but if you press that part against a weapon, an engraving will appear. คุณจะไม่เห็นการสลักใดๆบนแท่นวางแต่ถ้าคุณกดส่วนนั้นกับอาวุธการแกะสลักจะปรากฏขึ้น Oh, and the weapons won't be damaged once the engraving disappears. และอาวุธจะไม่เสียหายเมื่อการแกะสลักหายไป That's another side effect of the fake church's so-called holy seal. นั่นเป็นผลข้างเคียงของโบสถ์ปลอมที่เรียกว่าตราประทับศักดิ์สิทธิ์ Whoa, that sounds amazing. Is it really alright to give me this thing? Sure, จะให้ just สิ่ง take นี้ it. กับฉันจริงๆหรือ In fact, we ได้เลย insist. เอาไปเลย ในความเป็นจริงเรายืนยัน Just make sure to work hard and reach level 40 so you can unlock the next tenant store. เพียงให้แน่ใจว่าได้ทำงานหนักและไปถึงระดับ 40 เพื่อที่คุณจะสามารถปลดล็อกร้านผู้เช่ารายต่อไปได้ Ugh, what's this pressure? But, ความ with ดัน this นี้คือ weapon อะ in ไร hand, there's no need to fear the undead monsters. I should really do my แต่เมื่อ best. มีอาวุธนี้อยู่ในมือก็ไม่ต้องกลัวมอนสเตอร์อันเดทะฉันควรจะทำให้ดี Homo, ที่สุด that's the spirit. We expect นั่น great คือจิตวิญญาณ results. Alright, เรา shall คาด we หวังผล enjoy ลัพธ์ที่ some ยอด whiskey เยี่ยม now, War God? เอาล่ะเรามาดื่มวิสกี้กันดีไหมวอก่อน Oh yeah, let's drink till morning. Phew, โอ้ใช่ looks มา like ดื่ม they're กันจน gone. ถึงเช้ากันเถิด I'm really อา tired. หารดูเหมือนจะหมดไป ฉันเหนื่อยมาก Still, I managed to get some information about the dungeon, as well as this item from the gods. Well, let's ถึงกระนั้น appraise ฉันก็ได้ it รับข้อมูล first. บางอย่างเกี่ยวกับดันเจียนและไอเทมนี้จากเหล่าทวยเทพ เอาล่ะมาประเมินกันก่อน God's holy stamp, a magic item created by the god of blacksmith, Hephaestus, and god of war, Vulcan. If you attack an undead with a Holy weapon Stamp marked ไอเท with ม this เวทมนต์ stamp, ที่สร้าง it will โดยเทพ instantly เจ้าแห่ง disappear. ช่างตีเหล็ก Hephaestus และเทพเจ้าแห่งสงครามวัดเขินหากคุณโจมตีอันเดได้อาวุธที่มีตราประทับนี้มันจะหายไปทันที Isn't it incredible to get an item made by the gods themselves? มันไม่เหลือเชื่อเลยที่จะได้ไอเทมที่สร้างโดยเหล่า No, ทวยเทพ it's เอ no ง big deal. I'm always giving them ไม่มัน liquor ไม่ใช่เรื่อง anyway, ใหญ่ so it's fine. ฉันมักจะให้เหล้าแก่พวกเขาไม่เป็นไร Yes, it's all fine. ใช่ไม่เป็นไร I hope the next tenant store really turn out to be a liquor store or those two would freak out. ฉันหวังว่าร้านผู้เช่ารายต่อไปจะเป็นร้านเหล้าจริงๆไม่อย่างนั้น2 คนนั้นจะสติแตก I kind of feel like I've been tricked somehow, but anyway, I'll do my best to reach level 40. ฉันรู้สึกเหมือนโดนหลอกแต่ยังไงซะฉันจะทำให้ดีที่สุดเพื่อไปให้ถึง Alright. เลนเวน Let's 40 level up at the Averring เอา dungeon. ล่ะมาเพิ่มระดับที่ดันเจียนที่น่ากลัวกันเถิด
Chapter 229, S-Rank Adventurer. บทที่229นักผจญภัยระดับ After a late breakfast, I relaxed with a little drink. หลังอาหารเช้าสายฉันพักผ่อนด้วยเครื่องดื่มเล็กน้อย We will have to travel non-stop in a bit, so it's good to have a little last-minute relaxation before setting out. เราจะต้องเดินทางแบบดุกดิกกันอีกสักหน่อยดังนั้นการพักผ่อนในนาทีสุดท้ายก่อนออกเดินทางจึงเป็นเรื่องดี Everyone had sparkling cider while I had a can of cold café au lait. ทุกคนดื่มเหล้าไซเดอร์ในขณะที่ฉันดื่มคาเฟ่โรเลเย็นๆ1 กระป๋อง It's just milk coffee, but calling it café au lait gives it a bit more class. มันเป็นแค่กาแฟนมแต่การเรียกมันว่าคาเฟ่โรเลทำให้มีคลาสมากขึ้น The level of enjoyment is different too. ระดับความเพลิดเพลินก็ต่างกันด้วย Speaking of which, today's breakfast is also meat-related. พูดถึงอาหารเช้าของวันนี้ก็เป็นไปตามที่เกี่ยวข้อง Miso grilled orc rice bowl with pork soup. ข้าวหน้าหมูย่างมิโซะกับซุปหมู Everyone ate their meat and carb-based breakfast heartily. ทุกคนกินอาหารเช้าตามเนื้อสัตว์และคาร์โบไฮเดรตอย่างเต็มที่ Except for me. ยกเว้นสำหรับฉัน I had a bowl of pork soup with a couple of rice balls. ฉันมีซุปหมู1 ชามกับข้าวปั้น2-3 ลูก The holy stamp, ศักดิ์สิทธิ์สแตมป์ต่อสู้ was put away carefully into my item box, since it's very important for the Averring Dungeon Challenge. ถูกเก็บลงในกล่องไอเทมของฉันอย่างระมัดระวังเพราะมันสำคัญมากสำหรับความท้าทายในดันเจียน Still, thinking about having to face undead made me feel uneasy. ถึงกระนั้นการคิดว่าจะต้องเผชิญหน้ากับอันเดรดทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจ Hey Fair, I heard some things from the gods yesterday about Averring's dungeon. เฮ้เมื่อวานฉันได้ยินบางอย่างจากเหล่าทวยเทพเกี่ยวกับดันเจียนของเอเวอร์ริง New, is that so? Well. หมายอย่างนั้นหรือ ดี It's like this. มันเป็นแบบนี้ I told them everything I heard from the two gods. ฉันเล่าเรื่องทุกอย่างที่ได้ยินจาก Including the เทพ part เจ้า where there ทั้ง were สอง 3 ให้พว whole กเขาฟัง floors with undead monsters only. รวมถึงส่วนที่มีทั้ง3 ชั้นที่มีแต่มอนสเตอร์อันเดรดเท่านั้น New, there are undead. หมายมีความตาย Gay. I hate undead. เกรดฉันเกลียด They คน just ตาย won't die. พวกเขาจะไม่ตาย Fair and Dorichan were scowling. ความโกรธและดอเด็กอ่างราชาญทำหน้าตึง Sway was just bouncing side to side curiously. สเวย์เพียงแค่กระดอนไปด้านข้างอย่างอยากรู้อยากเห็น Air, Dorichan, undead don't die because they are already dead. จันอันเดรดลูกสาวของคุณไม่ตายเพราะพวกมันตายไปแล้ว The problem with undead is that most attacks don't work on them. ปัญหาของอันเดรดคือการโจมตีส่วนใหญ่ใช้ไม่ได้กับพวกมัน I'm still fine with zombies and skeletons, they'll collapse if their heads are smashed in. ฉันยังสบายดีกับซอมบี้และโครงกระดูกพวกเขาจะยุบที่หัวของพวกเขาแตก The biggest annoyance had to be wraiths since physical attacks don't work at all. ต้องยกความรำคาญที่ใหญ่ที่สุดเนื่องจากการโจมตีทางกายภาพไม่ได้ผลเลย Holy magic could destroy these annoyances easily, but it's rare to come across people with such power. เวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์สามารถทำลายความน่ารำคาญเหล่านี้ได้อย่างง่ายดายแต่ก็ยากที่จะเจอคนที่มีพลังเช่นนี้ Even I don't have holy magic.
แม้ว่าฉันจะไม่มีเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ If I see an undead, I just ignore them since I can't smash them down. ถ้าฉันเห็นอันเดรดฉันก็ไม่สนใจเพราะฉันไม่สามารถทุบพวกมันลงได้ Right? Right? No matter how many ว่า times you attack them, they just get back up ว่า again. Bunch of gross, ไม่ว่า disgusting คุณจะ weirdos. โจมตีพวกเขากี่ครั้งพวกเขาก็ลุกขึ้นใหม่อีกครั้งกลุ่มคนแปลกประหลาดที่น่าขยะแข็ง Well, it looks like both Fair and Dorichan aren't good against undead in general. ดูเหมือนว่าทั้งแฟร์และดอเรอชันนั้นไม่ดีต่อเน็ตโดยทั่วไป Zombies and skeletons can still be handled even though aiming for the head is tricky, but wraiths? ซอมบี้และโครงกระดูกยังสามารถจัดการได้แม้ว่าการเล็งไปที่หัวจะยุ่งยากแต่การแข่งขันแม้ว่า Those are basically ghosts, right? โดยทั่วไปแล้วเป็นผีใช่ไหม Since most people don't have holy magic, it's logical to just avoid getting into a fight with them. เนื่องจากคนส่วนใหญ่ไม่มีเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์จึงมีเหตุผลที่จะหลีกเลี่ยงการต่อสู้กับพวกเขา It's a dungeon crawling with disgusting, unkillable undead, but apparently, the treasures within are good stuff. มันเป็นดันเจียนที่เต็มไปด้วยอันเดรดที่น่าสะอิดสะเอียนและสังหารไม่ได้แต่ดูเหมือนว่าสมบัติที่อยู่ภายในนั้นเป็นของดี This is why people still challenge them. นี่คือเหตุผลที่ผู้คนยังคงท้าทายพวกเขา The last time someone cleared it was 200 years ago, and I know that Fair intends to do the same. ครั้งสุดท้ายที่มีคนเคลียร์มันเมื่อ200 ปีก่อนและฉันรู้ว่าแฟร์ตั้งใจ Or does จะ he? ทำเช่นเดียวกัน Hey, are you sure you want to หรือ clear ไม่ the เขา dungeon? Of course. เฮ้คุณแน่ใจหรือว่าต้อ It งการ would เคลี be ยร์ดันเจีย awesome น sauce. แน่นอน Let's go all the way มัน to จะ the เป็นซอส bottom. ที่ยอดเยี่ยม Ha. ไปโจซูทำกันเลยฮะ As expected, but do you have any way of dealing with the undead? อย่างที่คาดไว้แต่คุณมีวิธีจัดการกับผีดิบหรือไม่ No, we can just ignore them and run through. ไม่เราสามารถเพิกเฉยต่อพวกมันและวิ่งผ่านไปได้ If a lot of them block our way, just destroy them with high-level magic. ถ้าพวกเขาจำนวนมากขวางทางของเราเพียงแค่ทำลายพวกเขาด้วยเวทมนต์ระดับสูง Sounds good to me. Sway ฟั is งดู not ดีสำหรับ sure, ฉัน but Sway will pew them lots and lots. That's fine, right? สเวย์ไม่แน่ใจแต่อยู่จะแกว่งไปแกว่งมา ไม่เป็นไรใช่ไหม Basically, we're going to charge in without a plan. โดยทั่วไปเราจะเรียกเก็บเงินจากเขาโดยไม่มีแผน Sway's acid bullets and her accuracy could melt the heads of skeletons and zombies, but what about wraiths? การแกว่งไกวกระสุนกรดและความแม่นยำของเธอสามารถละลายหัวของโครงกระดูกและซอมบี้ได้แต่เจต่อพูดละ Also, Fair, Dorichan. The Averring dungeon is ก็ all ยุติ walled ธรรม in เลย and narrow. แชนการหลีกเลี่ยงดันเจินนั้นมีกำแพงล้อมรอบและแคบ Narrow. If you release a high-powered fire magic, we'll turn into black charcoals. ถ้าคุณปล่อยเวทไฟพลังสูงเราจะกลายเป็นฐานสีด Moo, it's all fine as long as I protect us with my barrier. ำหมู่ไม่เป็นไรตราบใดที่ฉันปกป้องเราด้วยบาเรียของฉัน Fair made a good argument. แต่โต้แย้งได้ดี However, since Yang part Rai of the Gota. reason for challenging a dungeon is to collect loot and drops, it's better to try out the holy stamp first. เนื่องจากส่วนหนึ่งของเหตุผลในการท้าทายดันเจียนคือการรวบรวมของขวัญและของรางวัลจึงควรลองใช้ Holy Stamp ก่อน The way those two gods explained it, อย่างที่เทพทั้งสองอธิบายไว้
It seemed simple enough to use. ดูเหมือนง่ายพอที่จะใช้ Just stamp a mark on a chosen weapon and go to town. เพียงประทับเครื่องหมายบนอาวุธที่เลือกและไปที่เมือง I took out the holy stamp from my item box and showed it to my familiars. I received this from the god of war and god of blacksmith. ฉันหยิบตราประทับศักดิ์สิทธิ์ออกมาจากกล่องไอทมของฉันและแสดงให้คนรู้จักของฉันดูฉันได้รับสิ่งนี้มาจากเทพเจ้าแห่งสงครามและเทพเจ้าแห่งช่างตีเหล็ก They told me that any weapon stamped by this will be imbued with holy power. พวกเขาบอกฉันว่าอาวุธใดก็ตามที่ถูกประทับด้วยสิ่งนี้จะเต็มไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ Theoretically, it could easily eliminate the undead. ตามทฤษฎีแล้วมันสามารถกำจัดอันเดดได้อย่างง่ายดาย That sounds good, but we'll have to depend on you to take the undead down. ฟังดูดีแต่เราจะต้องพึ่งพาคุณในการกำจัดอันเดด Can you? Was implied in Fur's raised คุณ brows. สามารถก็สอบเข้าคนหัวลุก That's right, only humans use weapons after all. ถูกต้องแล้วมีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่ใช้อาวุธ The thing is, from the way the gods explained it, สิ่งนี้มาจากวิธีการอธิบายของเทพเจ้า I think the stamp could be used on anything. Weapons, tools ฉัน and คิดว่า other สแตมป์ things. สามารถใช้กับอะไรก็ได้ อาวุธเครื่องมือและอื่น Fuhaha, a crazy idea hit me. ๆ Familiars. สำหรับเธอของเธอความคิดบ้าๆเข้ามาหาฉัน Yeah, คุ้นเคย Orochi. That's right, you are my weapons, aren't you? โอโรจิ I am laughing like a villain ทุกตาอง now. คุณคืออาวุธของฉันใช่ไหม ตอนนี้ฉันกำลังหัวเราะเหมือนตัวร้าย Moo, I see. You plan to use this ย้าย stamp ฉั on นเห็น us. That way, when we คุณ attack วาง those แผนที่ undead, จะใช้ตรา they ป will ระทับ dissipate. นี้กับเราหรือไม่ ด้วยวิธีนี้เมื่อเราโจมตีเหล่าวันเดดพวกมันก็จะสลายไป Exactly. อย่างแน่นอน Nice, nice. I Oh. like this idea. ดีๆฉันชอบความคิดนี้ Well, in the end, it's still just an idea. ท้ายที่สุดแล้วมันก็ยังเป็นเพียงความคิด We can't test it out since there's no handy undead here for us to try it on. เราไม่สามารถทดสอบมันได้เนื่องจากที่นี่ไม่มีวันเดดให้เราลองเล่น It would be great if it works out the way I imagined it. มันคงจะดีมากถ้ามันได้ผลตามที่ฉันจินตนาการเอาไว้ There's no way to try it until we're facing an actual undead. ไม่มีทางที่จะลองได้จนกว่าเราจะเผชิญหน้ากับอันเดดจริง However, since the stamp is made by the gods, surely it could work. ๆ อย่างไรก็ตามเนื่องจากตราประทับนั้นสร้างโดยเหล่าทวยเทพแน่นอนว่ามันน่าจะใช้ได้ If it works, think of all the treasures in the lower levels. ถ้ามันได้ผลให้นึกถึงสมบัติทั้งหมดในระดับล่าง If everyone has been avoiding the lower grounds due to the undead, all those treasure chests are just waiting for someone to open them. หากทุกคนหลีกเลี่ยงพื้นที่ด้านล่างเนื่องจากผีสมบัติเหล่านั้นทั้งหมดกำลังรอให้ใครสักคนมาเปิดมัน That sounds interesting, I guess. ไม่นัดฟังดูน่าสนใจนะ Being able to take down undead one after another sounds awesome. ความสามารถในการกำจัดอันเดดทีละตัวนั้นฟังดูยอด Sway เยี่ will ยม take down lots and lots. สเวจะทำลายจำนวนมากและจำนวนมาก Everyone seemed really motivated. I'm even gladder for the ทุก stamp. คนดูมีแรงบันดาลใจจริงๆ ฉันดีใจยิ่งกว่าสำหรับสแตมป์ Now, if we go with Fur's plan of just racing through the Tony? dungeons, it would be a shameful waste of treasure chests and dungeon drops. ถ้าเราใช้แผนแรกแค่แข่งผ่านดันเจียนมันคงเป็นการเสียสมบัติและดร.ปาดันเจียคนไปอย่างน่าเสียดาย
Not to mention my missing out on a valuable opportunity to increase my experience points. ไม่ต้องพูดถึงการพลาดโอกาสอันมีค่าในการเพิ่มคะแนนประสบการณ์ของฉัน Still, we can't go to the dungeon right away. ถึงกระนั้นเราไม่สามารถไปที่ดันเจียนได้ในทันที We have to visit the Adventurers Guild first, pick up a map of the dungeon, find out about the types of monsters there and stuff. Also, if we eat up เรา most of ต้อ our งไปที่สมาคมนักผจญภัยก่อนรับแผนที่ดันเจียนค้นหาประเภทของมอนสเตอร์ที่นั่นและสิ่งต่างๆ นอกจากนี้หากเรากินส่วนใหญ่ของเรา our food, I'd have to make more. Besides, อาหารของเราฉันต้องทำมากกว่านี้ นอกจาก I want to fight too, so we'll have to make a stop at a weapons store first. ฉันก็ต้องการต่อสู้เหมือนกัน ดังนั้นเราต้องหยุดที่ร้านอาวุธก่อน New, I want to go in as soon as possible. รู้ว่าฉันอยากเข้าไปให้เร็วที่สุด I'll do my best to quickly complete my errands. ฉันจะทำให้ดีที่สุดเพื่อทำธุระให้เสร็จโดยเร็ว After lunch, we made a stop at the Adventurers Guild. หลังอาหารกลางวันเราและที่สมาคมนักผจญภัย Since we'll be leaving this place early tomorrow, I wanted to say goodbye to everyone. เนื่องจากเราจะออกจากที่นี่ตั้งแต่เช้าตรู่ฉันอยากจะบอกลาทุกคน When I got to the window counter, Mark San came to see me immediately. Sorry for not attending to you last time. If you hadn't come to the guild, เมื่อฉันไปถึงเคาน์เตอร์หน้าต่างมาร์คแซนเดอร์ก็มาหาฉันทันทีขอโทษที่ไม่ได้ไปกับคุณในครั้งที่แล้ว ถ้าคุณไม่ได้มาที่กิระ I was thinking of dropping by at your place. ฉัน That's คิด right. ว่าจะไปที่บ้านของคุณ ทุกตาองค์ He was not at the guild the last time I came by to pick up the meat. เขาไม่ได้อยู่ที่กิระครั้งสุดท้ายที่ฉันมารับเนื้อ Alright, hand over your rank card now. Take this S rank เอา card ล่ะส่งการ์ด instead. ยศของคุณเดี๋ยวนี้ ใช้สิ่งนี้เป็นการ์ดอันดับแทน I had completely forgotten about this. ฉันลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิท In a daze, I exchanged my A rank card the S rank card. Both cards were similar ฉัน in แลก many บัตรยศด้วยความงุนงงบัตรยศ การ์ดทั้งสองใบมีความคล้ายคลึงกันในหลาย มายมก sense. They were a very shiny gold นัก color. บุญหลายคน เป็นสีทองแวววาวมาก The big difference is the very big S printed on the new card. ความแตกต่างที่สำคัญคือตัวอักษร S ตัวใหญ่มากที่พิมพ์บนรถใหม่ Now that you're an S rank adventurer, continue to work hard for the Adventurers Guild. ตอนนี้คุณเป็นนักผจญภัยระดับแรงแล้วทำงานหนักเพื่อสมาคมนักผจญภัยต่อไป Mark San seems to be in very high spirits as he thumped my back painfully. Finally, he มาร์คแซนดูเหมือนจะมีกำลังใจสูงมากในขณะที่เขาจุ่มหลังของฉันอย่างเจ็บปวด ในที่สุด stopped thumping me and said, "So, do you need something from us?" หยุดชนฉันแล้วพูดว่าคุณต้องการอะไรจากเราไหม Not really. We'll be leaving early tomorrow morning. I just came here to say จะออกเดิ goodbye. นทางพรุ่งนี้เช้าตรู่ ฉันมาที่นี่เพื่อบอกลา Oh. Leaving already? You can stay a bit longer. โอ้ ออกไปแล้ว คุณสามารถอยู่ต่ออีกหน่อย In fact, stay as long as you like next time. It's always good ในความเป็นจริงอยู่ได้นานเท่าที่คุณต้องการในครั้งต่อไป to have เป็นสิ่งที่ high-ranking ดีเสมอ adventurers in town. Then, he leaned เพื่อให้มีนักผจญภัยระดับสูงอยู่ในเมือง จากนั้นเขาก็โน้มตัว in and said in a low voice, "I took care of the Red Dragon issue." ก้มหน้าแล้วพูดเสียงเบาฉันดูแลเรื่องมังกรแดง I froze, then nodded. "Thank you," I said in a low voice. Then, added, "I'll ฉันก็ definitely แพลงแล้ว try and พยัก come หน้า by again ขอบใจ soon. นะฉันพูดเสียงเบา
จากนั้นเพิ่มฉันจะพยายามและกลับมาอีกครั้งในเร็วๆนี้ Personally, I'd love to stay another week or two. However, โดยส่วนตัวแล้วผมอยากอยู่ต่ออีกสักสัปดาห์หรือ2 สัปดาห์อย่างไรก็ตาม after getting the holy stamp, even I, a pacifist former white-collar worker, became a little excited about going into a dungeon. หลังจากได้รับ Holy Stamp แม้แต่ฉันซึ่งเคยเป็นคนงานปกขาวผู้รักสันติก็ยังรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยที่ได้เข้าไปในคุกใต้ดิน Moreover, I get the feeling that if I try to stay longer, I'd be dragged to a whirring by the back of my shirt. ยิ่งไปกว่านั้นฉันรู้สึกว่าถ้าฉันพยายามอยู่ให้นานกว่านี้ฉันจะถูกลากไปที่ด้านหลังของเสื้อ Fair and the rest are really excited about going to the dungeon. That's why I can't stay แต่และคนอื่นๆตื่นเต้นมากที่ได้ไปที่ดันเจียนเลยติดไม่ได้ here anymore. I had successfully extended our stay for 3 days, but I really don't think I should push my luck anymore. ฉันได้ขยายเวลาการพักของเราเป็นเวลา3 วันเรียบร้อยแล้วแต่ฉันไม่คิดว่าฉันควรจะเสี่ยงโชคอีกต่อไป Yes. About your trip to a whirring. ใช่ I've already contacted the guild master there. There, so make sure to stop by a Whirring's Adventurers Guild, alright? ที่นั่นอย่าลืมแวะที่เวอร์ทิงเซอร์เวนเจอร์สกิลใช่ไหม Speaking of which, he continued, I heard that the final boss in a Whirring's dungeon is a Hydra. Hahaha, but I เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เขาพูดต่อฉันได้ยินมาว่าบอสสุดท้ายในดันเจียนของทุกคนคือหาดรา guess แต่ that ฉัน monster should be no match for you guys. The last time the ฉันเดาว่าสัตว์ประหลาดนั่นน่าจะไม่เหมาะกับพวกคุณ ครั้งสุดท้ายที่ท dungeon's been cleared is 200 years ago, so good luck. ำดันเจียนถูกเคลียร์เมื่อ200 ปีก่อนดังนั้นขอให้โชคดี A Hydra? Sounds interesting. Fair is, Hydra. of course, very excited. น่าสนใจ มีแน่นอนตื่นเต้นมาก A Hydra? I've heard of them but never seen one yet. ฮาดรา Let's have fun, y'all. เคยได้ยินชื่อแต่ยังไม่เคยเห็น 1. ให้มีความสนุกสนานทุกท่าน Hydra sounds strong but Sway will do her best to defeat it. Well, it's good that everyone seems to be on the same page. เป็นเรื่องดีที่ทุกคนดูเหมือนจะอยู่ในหน้าเดียวกัน As for the Hydra, from what I can remember, that's a snake-like monster with 9 heads, right? Apparently one of them is a As for the Hydra, from what I can remember, that's a snake-like monster with 9 heads, right? ส่วนพวกหาดราเท่าที่จำได้มันคือสัตว์ประหลาดงูมี9 หัวใช่ไหมคะ Apparently one of them is immortal and the other heads would keep growing back unless the immortal one is destroyed. เห็นได้ชัดว่าหัวหนึ่งเป็นอมตะแล้วหัวอื่นๆจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆเว้นแต่หัวที่เป็นอมตะจะถูกทำลาย Unless we're lucky and manage to cut off that immortal head right away, we might have a long battle in front of us. เว้นแต่ว่าเราจะโชคดีและสามารถตัดศีรษะของอมตะได้ทันท่วงทีเราอาจมีการต่อสู้ที่ยาวนานรออยู่ข้างหน้า Anyway, let's not think about it for the moment. After all, there's อย่างไรก็ตามอย่าเพิ่งคิดเรื่องนี้ในตอนนี้ หลังจากนั้นก็มี no guarantee that we'll reach the bottom level. ไม่มีการรับประกันว่าเราจะไปถึงระดับล่างสุด
Well, I don't know if we'll get to meet the Hydra, but we'll certainly do our best. Mark San, ฉันไม่รู้ว่าเราจะได้พบหาดราไหมแต่เราจะทำให้ดีที่สุดอย่างแน่นอนมาร์คซาน thank you for your care during my stay. ขอบคุณสำหรับการดูแลของคุณในระหว่างการ No เข้าพักของ problem, ฉัน come back anytime. Stay healthy. ไม่มีปัญหากลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ สุขภาพแข็งแรง We said our goodbyes and parted ways. เรากล่าวคำอำลาและแยกทางกัน Tomorrow, we'll be leaving Verolian first thing in the morning. พรุ่งนี้เราจะออกจากเรืออย่างแรกในตอนเช้า 2. 2:30, Dungeon City, Avering. 2:30 Dungeon City LEERN. The next morning, after an early breakfast, we dropped our house key off at the Merchants Guild before leaving Verolian. เช้าวันต่อมาหลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จเราฝากกุญแจบ้านที่สมาคมการค้าก่อนที่จะออกเดินทางจากเมื่อมิลเลน Oh, just for everyone's information, we had Saboro for breakfast. เพื่อให้ทุกคนราบเรากินซาบริโอเป็นอาหารเช้า The rice bowl is topped with chopped lettuce, Saboro-style minced meat and soft-boiled eggs. ลูกชิ้นโรยหน้าด้วยผักกาดสับเนื้อสับสไตล์ซัปโปโรและไข่ลวก Everyone ate a lot, even more than usual since we're going on a long journey soon. ทุกคนกินเยอะมากกว่าปกติเนื่องจากเรากำลังเดินทางไกลในไม่ช้า Soon. However, I made sure to eat less so that I don't get sick on the way. เร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามฉันแน่ใจว่าจะกินให้น้อยลงเพื่อไม่ให้ป่วยระหว่างทาง I don't think Fair would appreciate me throwing up on him. ฉันไม่คิดว่ายุติธรรมจะขอบคุณที่ฉันโยนเขา Since we've already said our goodbyes to Mark Sen yesterday, we could leave right after dropping off the key. เนื่องจากเราได้กล่าวคำอำลากับมาร์คเซนไปแล้วเมื่อวานนี้เราสามารถออกไปได้ทันทีหลังจากส่งกุญแจ I am really glad I made the decision to eat less breakfast today because Fair is going, really. ฉันดีใจจริงๆที่ตัดสินใจทานอาหารเช้าให้น้อยลงในวันนี้เพราะงานแต่กำลังจะเกิดขึ้นจริง Really fast. Perhaps he's too excited about Real diving Jing into the dungeons. ๆ บางที่เขาอาจตื่นเต้นเกินไปที่จะดำดิ่งลงไปในคุกใต้ดิน Since our party has really fierce members, not a single monster dared to get in our way. Which meant we reached the next เนื่อง city จาก in ปาร์ตี้ record ของเรา time. มีสมาชิกที่ดุร้ายมากจึงไม่มีสัตว์ประหลาดสักตัวเดียวที่กล้าขวางทางเรา ซึ่งหมายความว่าเราไปถึงเมืองถัด Dora-chan ไป took ใน this เวลาที่บันทึก opportunity ไว้ to reminisce, this reminds me of that troll last time. ดอกเด็กอ้ออ่างราชาญใช้โอกาสนี้เพื่อรำลึกความหลังนี่ทำให้ฉันนึกถึงโทนตัวที่แล้ว Those things look big and tough, but their heads are stuffed with grass. ของพวกนั้นดูใหญ่และดึกดึงแต่หัวของพวกมันเต็มไปด้วยหญ้า That's right, we encountered one major enemy on our way to Verolian. ทุกตาองค์เราพบศัตรูสำคัญคนหนึ่งระหว่างทางไปเบอร์ลิน Well, I said one major enemy, but it only stuck out in my head because of the quarrel Fair and Dora-chan got into later that made me remember it. I had to coax a sulking ฉั Fair นพูด later. ถึงศัตรูตัวฉกาจคนหนึ่งแต่มันติดได้อยู่ในหัวของฉันเพราะงานของแฟลและดอเรอฉันเข้ามาในภายหลังซึ่งทำให้ฉันจำได้ ฉันต้องเกลี้ยกล่อมไกลลิงไม่เอกอ่างมออย่างยุติธรรมในภายหลัง I had kind of forgotten most of the monsters we encountered. They mostly ended up being ฉันลืม sources สัตว์ประหลาดส่วนใหญ่ที่เราพบเจอไปแล้ว พวกเขาส่วนใหญ่กลายเป็นแหล่งที่มา sources of meat or money to me except. I try not to think of แห those ล่งที่มาของ monsters เนื้อหรือ which เงินให้ could ฉันยกเว้น ฉันพยายามที่จะไม่นึกถึงสัตว์ประหลาดเหล่านั้นที่สามารถ never be taken out of the item box. ไม่สามารถนำออกจากกล่องไอเทมได้
Speaking of which, I should try and do some trading since I'm still half a merchant. พูดถึงเรื่องนี้แล้วฉันน่าจะลองทำการค้าดูบ้างเพราะฉันยังเป็นพ่อค้าอยู่ครึ่งหนึ่ง That's right, let's go visit Avering's Merchants Guild too. ใช่แล้วไปเยี่ยมสมาคมพ่อค้าแบริ่งสองกันเถิด I want to do something normal while I'm there. ฉันต้องการทำสิ่งปกติในขณะที่ฉันอยู่ที่นั่น The whole trip was relatively smooth. การเดินทางทั้งหมดค่อนข้างราบรื่น The only exciting thing that happened was Fair leaping over some caravans moving in the same direction as us. สิ่งที่น่าตื่นเต้นเพียงอย่างเดียวที่เกิดขึ้นคือการกระโจนข้ามกองคาราวานที่เคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกับเรา About 5 days later, we saw the high walls surrounding Avering city. ประมาณ5 วันต่อมาเราเห็นกำแพงสูงล้อมรอบเมืองที่กำลังลุกขึ้นไป So, that's the dungeon city, eh? As expected of a dungeon city, it's rather lively, nah. อย่างที่คาดไว้สำหรับเมืองดันเจียนตอนนี้ค่อนข้างมีชีวิตชีวา The line of people waiting to enter the city is quite long. Similar to Doran. คนต่อแถวรอเข้าเมืองค่อนข้างยาว คล้ายกับโดแรน Looks like dungeon cities will always be popular with both merchants and adventurers. ดูเหมือนว่าดันเจียนซิตี้จะได้รับความนิยมจากทั้งพ่อค้าและนักผจญ We may ภัย have อยู่ to เสม line อ up for a long time, so let's go now. Bulmo. อาจจะต้องต่อแถวกัน Phew, ยาวเลย we're ไปกันเลย finally ครับ in. คนเกียร์ร้าน ในที่สุดก็มีไม่กี่คน It took us nearly an hour of queuing before we finally reached the city gates. เราใช้เวลารอคิวเกือบ1 ชั่วโมงก่อนจะถึงประตูเมืองในที่สุด Sway's fine because she naps in her bag, but I had a hard time trying to convince Fair and Dorichan not to climb over the walls. แก้วว่าแหวนไม่เอกลองงูไปแกว่งมาไม่เป็นไรเพราะเธอรีบหลับอยู่ในกระเป๋าแต่ฉันมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการพยายามเกลี้ยกล่อมแฟร์และดอเด็กอ่างราชานไม่ให้ปีนข้ามกำแพง It's a stupid waste of time. Isn't it so much easier to just go over the walls? แค่ข้ามกำแพงไปไม่ง่ายกว่าเหรอ Yeah. I can just fly over that thing. ใช่ ฉันสามารถบินข้ามสิ่งนั้นได้ Yes, yes, getting in would be quick. But what if we get into ใช่ trouble ใช่ later? การเข้ามาจะรวดเร็ว แต่ถ้าเรามีปัญหาในภายหลังล่ะ What if they don't allow us into the dungeon because we broke the rules? เกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเขาไม่อนุญาตให้เราเข้าไปในคุกใต้ดินเพราะเราทำผิดกฎ Trespassing or forcible entry into a city is a crime and the punishments are quite harsh. การบุกรุกหรือบังคับเข้าเมืองเป็นอาชญากรรมและบทลงโทษค่อนข้างรุนแรง Well, I did not jump over the walls because of that. ไม่นะฉันไม่ได้กระโดดข้ามกำแพงเพราะเหตุนั้น It would be a pity to miss the dungeon because of human pettiness. น่าเสียดายที่พลาดคุกใต้ดินเพราะความใจแคบของมนุษย์ That's right, we've come all the way here just for the dungeon. So don't screw it up ถู now. กตาองเรามาที่นี่เพื่อดันเจียนเท่านั้น ดังนั้นอย่าทำให้เสียตอนนี้ It was tedious to stand in line, but it was finally our turn. Our entry was very มันน่า smooth. เบื่อที่ต้องยืนต่อแถวแต่สุดท้ายก็ถึงคราวของเรา การเข้ามาของเราราบรื่น The มาก magic of a golden guild card was quite strong. Nobody even questions เวท Fair มนต์ข or องรถเข็นขีด Dorichan's นั่งสี presence. ทองนั้นค่อนข้างแข็งแกร่ง ไม่มีใครแม้แต่จะถามถึงการปรากฏตัวของแต่หรือดอเด็กอ่างราแฉ่ง Well, when they saw the S on the golden VIP card, Fair and Dorichan did not get a second look, but I did. เมื่อพวกเขาเห็น S บนการ์ด VIP สีทองแต่และ DORJAN ก็ไม่ได้มองเป็นครั้งที่2แต่ฉันทำ I got a second look and even a third look. ฉันได้ดูครั้งที่2และแม้แต่ครั้งที่3 Sorry if this skinny looking guy doesn't look like an S ranker adventurer,
but it's true. ขออภัยหากชายร่างผอมคนนี้ดูไม่เหมือนวงเนสหรือนักผจญภัยแต่มันคือเรื่องจริง Anyway, I thought it was kind of rude for them to stare longer than 20 seconds. At any rate, อย่างไร we ก็ got ตาม in. ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องหยาบคายที่พวกเขาจ้องนานกว่า 20 วินาทียังไงเราก็เข้าได้ The first thing I did was find out the location of the Adventurers Guild. Let's see, left from the สิ่งแร gate, กที่ฉันทำคือค้นหาที่ตั้งของกีฬานักผจญภัยมาดูทางซ้ายจากประตูกัน gate and go on until I see a large building. เข้าประตูแล้วไปต่อจนเจอตึกใหญ่ Naturally, as the Dungeon City Guild, Avering's Adventurers Guild was huge. โดยธรรมชาติแล้วเนื่องจากดันเจินซิตี้กิลด์รอดเฟอร์นิงส์เวนเจอร์สกิลด์มีขนาดใหญ่มาก In fact, it might even be bigger than Doran's. The building looked pretty new ในความ too. เป็นจริงมันอาจจะใหญ่กว่าดอแรนด้วยซ้ำอาคารยังดูใหม่สวยอีกด้วย I entered with my familiars and showed the receptionist my golden S-Class VIP card, and sure enough, the receptionist stood up with a "Please excuse me" and hurried off. ฉันเข้าไปพร้อมกับคนคุ้นเคยและแสดงให้พนักงานต้อนรับแสดงบัตร VIP ระดับ Golden S ของฉันพนักงานต้อนรับยืนขึ้นพร้อมแสดงให้พนักงานต้อนรับเห็นขอโทษและรีบออกไป She soon came back with someone. ในไม่ช้าเธอก็กลับมาพร้อมใครบางคน Oh. So you're Makuta-san. I've heard a Oh. lot about you from Marks. คุณเป็นโซเฟีย I'm Nadia, the guild ฉัน master ได้ of ยินมามาก Avering's เกี่ยวกับคุณ Adventurers จากมา Guild. It's a pleasure to meet you. ฉันชื่อนาเดียหัวหน้ากีฬาของกีนั่นนักผจญภัยที่ลุกเป็นไฟยินดีที่ได้รู้จัก I stood there in a trance. The woman before me appeared ฉั to น be ยืน in อ her ยู่ตรงนั้น 30s ด้วย with ความมึนงงผู้หญิงตรงหน้าฉันดูเหมือนจะอายุ 30 ปี long wavy red hair. She looked very ผม robust ยาวอย่าง and ทรงสี tall. แดงเธอดูแข็งแกร่งและสูงมาก When I say tall, I mean hugely tall. เมื่อฉันพูดว่าสูงฉันหมายถึงสูงอย่างมา She ก has to be about 2 meters tall. เธอต้องสูงประมาณ 2 เม A ตร 2-meter tall beautiful woman sure packs a huge impact. ผู้หญิงตัวเตี้ยสวยสูงเงิน 2 เมตรมีผลกระทบอย่างมาก Gahahaha. I bet you're surprised at my size. ฮ่าฉันพนันได้เลยว่าคุณจะประหลาดใจกับขนาดของ Guys ฉั who น meet me for the first time always react like that. ผู้ชายที่เจอฉันครั้งแรกมักมีปฏิกิริยาแบบนั้นเสมอ If I leave you like this, you'll probably be standing there in a daze for a long time. ถ้าผมปล่อยคุณไว้แบบนี้คุณคงยืนงงไปอีกนาน Push you. I felt something deflated. เขาเป็นใคร It was probably my ฉัน ego, รู้สึกถึงบางอ possibly ย่าง my ที่กิน pride. มันอาจเป็นอัตราของฉันอาจเป็นความภาคภูมิใจของฉัน It's kind of painful. Anyway, we have lots to มันค่อน talk ข้าง about, เจ็บป so วด come here. อย่างไรก็ตามเรามีเรื่องต้องคุยกันมากมาย ดังนั้นมาที่นี่ I was literally dragged away by Nadia-san into the guild master's room. I looked pitifully at Fair ฉัน and ถูกนอดีแสนลากเข้าไปในห้องกิลด์แมทเธอร์ฉันมองอย่างสมเพชที่ยุติธรร Fair ม and และ Dora-chan, who followed us with a bored look on their faces. แต่และดอเด็กอ่างราชานที่เดินตามเรามาด้วยสีหน้าเป็นกรรมการ Fair, Dora-chan, I can count on you to protect me, right? Right? แต่ดอเด็กอ่างราชานฉันไว้ใจเธอที่จะปกป้องฉันได้ใช่ไหมขวา It would have been quite easier, right? มันคงจะง่ายกว่านี้ใช่ไหม